ขอเพลงมาก่อนเลยนะคะแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับมาสเตอร์โปรสิบคุณเซธมาได้ค่ะแล้วก็คุณลิงจิพัชรินจิรัสรันรัตน์จะเป็นผู้แปลภาษาไทยให้กับเราเช่นเคยค่ะ All right, thank you. Thank you. Woo! Top Kunka. I'm so glad to see you today. Okay. Could they hear you? ได้ยินไหมคะดีใจที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งครับ You are even more beautiful than you were last night. โอ้โหทุกคนน่ะดูสวยดูหล่อกว่าเมื่อคืนซะอีก Now, who was not here yesterday? เมื่อวานใครไม่ได้อยู่ที่นี่บ้างครับ Stand up. Stand up if you weren't here yesterday. เมื่อวานใครไม่ได้มา I know. Every person matters. ทุกคนสำคัญที่สุด Oh, I'm so glad to see you. We didn't shake hands. We gave hugs yesterday. Glad to meet you. Oh, glad to see you again. Thank you. Did I miss anybody else? ยังไม่ได้กอดใคร Hi. Good to have you here. Thank you. ดี Thank ใจ you. ที่คุณมาอยู่ที่นี่ Did we get everybody? She was here. She was here. All right. Wow. What did you think of last night? How was our celebration last night? เมื่อคืนทุกคนรู้สึกยังไงบ้างครับการฉลองของพวกเราเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างครับ It was awesome. I had so much fun with you. มันเจ๋งมากๆเลยผมรู้สึกสนุกกับทุกคนมากๆเลยครับ So today, I want to talk about what I think are the most important things in our business. เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในธุรกิจของเรา And I'm going to show you some things today. เดี๋ยวจะให้ดูอะไรหน่อย First of all, some love to you from my wife, โอเค Stephanie. ได้เลยค่ะคุณสเตฟานีภรรยาของผมส่งความรักให้ทุกคนเลย Interesting thing, you know that both Stephanie and I have been divorced. มันน่าสนใจตรงที่ว่าทั้งผมแล้วก็ทั้งสเตฟานีเคยหย่ากันมาแล้ว So we know what it's like to have a broken heart, เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าการอกหักมันเป็นยังไง what it's like to be by yourself, รู้ว่าการที่ต้องอยู่คนเดียวอ่ะมันเป็นยังไง to be a single parent. รู้ว่าการที่ต้องเป็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมันเป็นยังไง And one thing that we talk about with people who are looking to be in relationships แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราได้คุยกับคนที่กำลังมีความสัมพันธ์เนี่ย especially those who've been in broken-hearted relationships and who've experienced divorce. โดยเฉพาะคนที่เคยมีความสัมพันธ์ที่แบบอกหักมาก่อนหรือว่าเคยผ่านการหย่าร้างมาก่อน And that is that you have to, so many times people have a breakup หลายครั้งเนี่ยคนเนี่ยต้องแยกกันเลิกกัน and they think it's the other person's problem. แล้วก็คิดว่าเพราะอีกคนน่ะเป็นปัญหา Now, of course, maybe that other person really isn't a very nice person. ก็อาจจะใช่อีกคนอาจจะแบบไม่น่ารักเลยก็ได้ก็เป็นไปได้ Maybe they did some bad things to you, บางทีเขาอาจจะทำร้ายอะไรคุณบางอย่าง or they hurt you, หรือทำให้คุณเจ็บปวด or they betrayed you, หรือหักหลังคุณ or they ignored you. หรือเขาเพิกเฉยต่อคุณ But you still have to take responsibility for you. แต่คุณก็ยังต้องรับผิดชอบต่อตัวเอง So many people, after they have a breakup or a divorce, they go out to date again. เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยที่เคยเลิกกันที่เคยหย่าร้างกันก็ออกไปเดทใหม่หรือว่ามีคู่รักคนใหม่ And they find that they attract the same kind of person. แล้วเขาก็พบว่าเอ้าไปเอาคนเหมือนเดิมที่เคยคบมาอีกแล้วอ่ะ That's not the other person's problem, that's your problem. นั่นมันไม่ใช่ปัญหาเขาเลยนะแต่เนี่ยมันคือปัญหาในตัวคุณเองต่างหาก So what Stephanie and I learned from being single parents was that we really needed to start focusing and changing us. เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งผม
เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวกับแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยว่าเราเนี่ยต้องรับผิดชอบในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง And so when on that Saturday night 10 years ago เพราะฉะนั้นเมื่อคืนวันเสาร์คืนหนึ่งเมื่อ10 ปีที่แล้ว I looked across the dance floor ผมก็มองข้ามฟลอร์เต้นรำไป and I saw this beautiful woman in a pink shirt แล้วผมก็ได้สบตากับผู้หญิงแสนสวยในเสื้อเชิ้ตสีชมพู and I asked her to dance. แล้วผมก็ไปขอเธอเต้นรำ She had already been working on improving herself. เธอก็เคยได้ผ่านการแบบทำงานในการพัฒนาตัวเองมาด้วยเหมือนกัน And I had been working on improving myself, changing me, แล้วผมก็พัฒนาตัวเองในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเช่นกัน so that when we came together, we were a perfect match. ดังนั้นเมื่อเราสองคนได้มาเจอกันเราเลยเป็นคู่ที่ลงตัวกันมากที่สุด That has nothing to do with the training, but that's a little about my love story. อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับการเทรนนิ่งเลยแค่อยากเล่าเรื่องความรักของผมให้คุณฟังเฉย And let me tell you, we are in love. ๆแล้วบอกเลยว่าเราตกหลุมรักกันทุกวัน All right. We have trainings and we often talk about the how. โอเค เดี๋ยวเราจะทำเทรนนิ่งกันแต่ว่าในเทรนนิ่งเนี่ยเราไม่ค่อยคุยในเรื่องของ how หรือว่าต้องทำยังไงกันสักเท่าไหร่ And we need to talk about the how. แล้วเราจำเป็นจะต้องคุยในเรื่องของทำยังไง It's one of the 4 important parts of your success. มันเป็นหนึ่งใน4 ส่วนที่สำคัญที่สุดในการจะก้าวสู่ความสำเร็จของเราทุกคน How do I build this business? ผมสร้างธุรกิจนี้ยังไง How do I talk to people? ผมไปคุยกับคนอื่นยังไง How do I create new connections, new friendships? ผมสร้างคอนเนคชั่นใหม่ๆผมสร้างมิตรภาพใหม่ๆยังไง How do I create content for social media that will attract other people? ผมสร้างคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียที่จะดึงดูดคนใหม่ๆเข้ามาได้ยังไง How do I use Telegram? ผมใช้ Telegram แบบไหน How do I use Instagram? ผมใช้ Instagram ยังไง How do I use YouTube? แล้ว YouTube ล่ะ How do I do a presentation? แล้วผมทำ presentation ยังไง How do I sell product? ผมขายผลิตภัณฑ์ยังไง How do I lead other people? ผมนำให้คนอื่นนำตัวเองยังไง These are all important questions. นี่เป็นคำถามที่สำคัญทั้งนั้นเลย And if you want to be a professional, และถ้าคุณต้องการเป็นมืออาชีพแล้วก็ you must absolutely learn the how. คุณต้องเรียน the how หรือทำยังไงแบบสมบูรณ์แบบที่ You must develop the skills. คุณต้องพัฒนาทักษะที่มี But today I'm not going to talk about that. แต่วันนี้ผมจะไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้หรอก That's another day. วันอื่นเอาไว้วันอื่นเนาะ The second important thing that you need to know for your business is what? สิ่งที่สองที่สำคัญสำหรับธุรกิจของคุณที่คุณจะต้องรู้ก็คือ what หรือว่าอะไร What do you want to accomplish? อะไรที่อยากจะบรรลุเป้าหมายเหรอ What is your mission? อะไรคือภารกิจของคุณอะ What are your goals? อะไรคือเป้าหมายของคุณล่ะ What type of life do you want to be living? อยากใช้ชีวิตแบบไหนกันแน่อยากมีชีวิตแบบไหน And so many people do not have written, clear goals. แล้วหลายคนก็ยังไม่มีเป้าหมายชัดเจนที่ถูกเขียนออกมาเป็นลายลักษณ์อักษร They don't know what they want. เขายังไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องการอะไร They don't know where they want to go. ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยากจะไปอยู่ตรงไหน And so if somebody says, well, where do you want to go? Or what do you want? เพราะฉะนั้นถ้าเวลามีใครมาถามบอกว่าคุณกำลังต้องการจะให้ชีวิตไปถึงไหนเหรอคุณต้องการอะไรอ่ะ Are you familiar with the story Alice in Wonderland? คุณคุ้นเคยกับเรื่อง Alice in Wonderland กันไหมครับ And the Cheshire Cat says to Alice, อย่างเช่นชื่อค้าเนี่ยเขาถาม Alice where do you want to go? คุณอยากไปไหนเหรอเธออยากจะไปตรงไหน And if you don't know where you want to แล้ว go, ถ้าคุณไม่รู้ว่าชีวิตคุณอยากจะไปถึงไหน then it doesn't matter where you go from here. งั้นก็ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะไปถึงตรงไหนจากตรงเนี้ย If you don't know what you want, ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร
then how can you become the person to get that? แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่จะพาตัวเองไปถึงตรงนั้นได้ยังไง If you want to be successful, you need to know ถ้า what คุณต้อง you การที่จะ want. ประสบความสำเร็จคุณจำเป็นจะต้องรู้ว่าตัวคุณต้องการอะไร But we're not going to talk about that today. แต่วันนี้เราก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน Deeper ลึกเข้าไปอีก than the what is the why. ลึกกว่าอะไรคือทำไม Why do you want that? ทำไมทำไมต้องการสิ่งนี้ You see, you might want $1 million, คุณอาจจะอยากได้เงินล้าน but that's not what's so powerful about the goal. แต่มันไม่ได้ทำให้เป้าหมายเป็นทรงพลังอะไรขึ้นมาขนาดไหนเลย It's why do you want that? แต่ทำไมถึงอยากได้เงินล้านต่างหาก I'll tell you a quick story. เดี๋ยวจะเล่าเรื่องให้ฟังสั้นๆเรื่องหนึ่ง We were doing a training in our team, เราก็ทำเทรนนิ่งให้ทีมนี่แหละ and we were talking about the why. แล้วเราก็คุยกันในเรื่องของ why So the question was, why do you want to do this แล้ว business? คำถามก็คือทำไมคุณถึงอยากทำธุรกิจนี้ And one gentleman said, I want to buy a boat. แล้วก็มีผู้ชายคนหนึงพูดมาว่าก็ผมอยากเป็นเจ้าของเรือสักลำ And this is something you need to know as a leader. อันนี้เป็นสิ่งที่ในฐานะผู้นำคุณจำเป็นจะต้องรู้นะคะ Don't stop at the first answer. อย่าหยุดอยู่แค่คำตอบแรกที่คุณได้ยิน Don't stop on the surface. อย่าหยุดอยู่แค่เพียงพื้นผิวที่คุณได้สัมผัส Go deeper. ดำดิ่งให้ลึกลงไปอีก So the question is, why do you want that เพ boat? ราะฉะนั้นคำถามต่อมาก็คือเอาเรือไปทำอะไรWell, because when I was a kid, I went fishing on the boat with my dad. ก็เพราะว่าตอนเด็กๆเคยไปออกเรือจับปลากับพ่อ Okay, now as a leader, you have a choice. Are you going to stop right there or are you going to go deeper? ทีนี้ในฐานะผู้นำคุณจะหยุดแค่คำตอบนี้ก็ได้นะหรือคุณจะตัดสินใจที่จะขุดลึกลงไปอีก Why is that experience so important to you? แล้วทำไมประสบการณ์นี้มันถึงจับใจคุณสำคัญกับคุณขนาดนั้น Well, because those were some of the best days and experiences and memories and connection with my dad. เพราะว่านั่นมันคือความทรงจำวันหนึ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับผมที่มีกับพ่อ And so now what we start to see is the what is the boat. เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้เห็นแล้วว่าเรือมันคือความหมายอะไรสำหรับคนคนนี้ But what really is driving it is the emotion that we call the why. แต่สิ่งที่ขับเคลื่อนมันจริงๆมันคืออารมณ์ความรู้สึกที่เราเรียกมันว่า why So you want a boat so that you can go fishing with your dad again? เพราะฉะนั้นจริงๆคุณอยากได้เรือเพื่อที่จะออกไปหาปลากับพ่ออีกครั้งหนึ่งเหรอ No, my dad's passed, เปล่านะพ่อผมเสียไปแล้ว but I have a daughter. แต่ผมมีลูกสาวค่ะ So why is this boat so important for you and your daughter? แล้วเรือนี้มันสำคัญต่อคุณกับลูกสาวคุณยังไง Because I've been working so hard in my profession. เพราะว่าในฐานะคนทำงานผมทำงานมันหนักมาก That I realize that I have not given my daughter the connection, the fishing experiences, the memories that I had with my dad. แล้วผมก็ได้รู้ว่าตระหนักรู้ว่าผมไม่ได้สร้างเหตุการณ์ที่จะเชื่อมโยงผมกับลูกเหมือนที่ผมกับพ่อมีต่อกันกับลูกของผมเลย And I don't want to live my life working and ignoring that opportunity with my daughter. So I want to buy the boat. เพราะฉะนั้นผมไม่อยากใช้ทั้งชีวิตทำแต่งงานจนไม่ได้ทำความรักและความทรงจำที่ดีกับลูกผมจึงอยากได้เรือสักลำ Now, if you remember why you want to take your daughter fishing and to create those memories, it is going to compel you and inspire you to do the work. ดังนั้นถ้าคุณจดได้ว่าทำไมคุณถึงอยากได้เรือลำนี้อยากสร้างความทรงจำแบบนี้กับลูกของคุณความอยากทำไมอันนั้นแหละมันจะเป็นมนต์สะกดให้คุณลงมือทำงานอย่างขยันขันแ
แข็งตลอดเวลา And that is the power of understanding your why. และนี่คือความทรงพลังของการเข้าใจ why ของตัวเอง But we're not going to talk about training why today. แต่วันนี้เราก็ไม่อบรมเรื่อง why อีกเช่นกันนะ You'll have to come back next time. ต้องกลับมาใหม่รอบหน้า So, what is below all of these? What is the foundation? แล้วอะไรล่ะที่ลึกกว่านี้อะไรล่ะที่เป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของสิ่งนี้ Who? ใคร Foundational to all of this is who? รากฐานที่สำคัญที่สุดคือใคร You can get really good at the skills and how to build business, but if you forget the who, if you really never find out who you are, it will be fleeting. That success will be temporary. It will be without the full amount of joy. คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่แบบโอ้โหมีทักษะท่วมไปหมดเลยคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีความเก่งมากๆเลยสามารถจะทำธุรกิจเท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณขาดซึ่งว่าคุณอยากพาตัวเองไปเป็นคนแบบไหนมันอาจจะไม่สามารถทำให้คุณเนี่ยลงมือทำงานหนักในจำนวนเท่าที่จำเป็นพาให้คุณเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนั้นเลย But today we're not going to talk about the who. แต่วันนี้เราก็ไม่พูดเรื่องเราจะเป็นใครอีกเหมือนกัน I'm just kidding. Today we are going to talk about the who. หยอกวันนี้เราจะพูดกันเรื่อง who นี่แหละ I teased some of you last night about this story. I'm going to actually relate it to everybody. ผมบอกคุณเมื่อคืนแล้วว่าผมจะเล่าเรื่องที่เราทุกคนเนี่ยมีอะไรคล้ายๆกัน You're all familiar with NASA. คุณเคยได้ยิน NASA ใช่ไหมองค์การ NASA NASA is an organization committed to miracles, to the impossible, to pushing the limits of our abilities as humans, to really ask who we are. NASA เนี่ยเป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่โอ้โหดูมหัศจรรย์มากดูจะเป็นไปไม่ได้เลยดูจะทำอะไรที่แบบว่าเหมือนเกินกว่าที่มวลมนุษยชาติจะสามารถทำได้และแต่ว่าเขาก็ชัดเจนในความที่ว่าเขารู้ว่าตัวเขาเองต้องการจะเป็นใคร And when we think of NASA, I often think of a lot of really smart people, geniuses. แล้วเวลาที่ผมนึกถึงคนที่ทำงานในองค์กร NASA ผมก็จะนึกถึงคนที่เป็นอัจฉริยะมากๆเป็นคนที่ต้องแบบว่าชาญฉลาดมากๆจริงๆ So in the 1960s, NASA actually started conducting some research and they wanted to understand a little more about genius. ดังนั้นในปี 1960 NASA ก็เลยเริ่มที่จะค้นคว้าแล้วก็วิจัยเกี่ยวกับบุคคลที่มีอัจฉริยภาพ And so they found 1,600 young children that they were going to start doing some testing and some research with. แล้วเขาก็ได้เจอกับเด็กๆที่มีความเป็นอัจฉริยะถึง 16,000 คนที่เขาจะทำงานศึกษาค้นคว้าวิจัยด้วย And the ages of these children were very young. They were 3, 4, and 5 years old. และเด็กเหล่านี้เนี่ยอายุเพียง 3-5 ขวบเท่านั้นเอง And they wanted to see how these children adapted and were able to solve problems. และเขาก็อยากเห็นว่าเด็กๆเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะปรับตัวเองเข้าสู่สถานการณ์ใหม่ๆหรือว่าแก้ปัญหาได้อย่างไรบ้าง So they actually were giving these children problems and tests that were meant for adults to see how well these children could creatively solve the problem. ดังนั้นเนี่ยเด็กเหล่านี้เนี่ยก็เลยได้บททดสอบค่ะเป็นปัญหาเนาะที่เหมือนกับแบบผู้ใหญ่อะเขามีกันแล้วให้เด็กๆเหล่านี้เนี่ยลงมือคิดแล้วก็แก้ปัญหาเหล่านั้นดู And what they found out is that these young children were really creative. แล้วเขาก็ค้นพบว่าโอ้โหเด็กพวกนี้มีความคิดสร้างสรรค์สุดๆเลย In fact, what they found was that these children were geniuses. เอาจริงๆแล้วเขาได้ค้นพบว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเป็นอัจฉริยะ Do you all know what a genius is? คุณรู้ใช่ไหมว่าอัจฉริยะคืออะไร Somebody who's really intelligent. คนที่แบบฉลาดม
าก really creative. ๆมีความคิดสร้างสรรค์มาก They can do things that most people can't. ๆเขาสามารถทำในสิ่งที่คนทั่วๆไปไม่ทำกัน They can solve problems that most people can't. เขาสามารถแก้ปัญหาที่คนส่วนใหญ่แก้ไม่ได้ And they found that these 3, 4, and 5-year-old children, most of them were geniuses. แล้วเขาก็ได้ค้นพบว่าเด็ก3 ขวบ 4 ขวบ 5 ขวบกลุ่มเนี้ยโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นเด็กอัจฉริยะทั้งนั้นเลย In fact, they found that 98% of these young children were geniuses. เอาจริงๆแล้วเนี่ยมีเด็กถึง 98% ในกลุ่มนี้เลยนะที่ถูกจัดว่าเป็นเด็กอัจฉริยะ And so they continued to follow these children as they aged. แล้วเขาก็ติดตามเด็กกลุ่มนี้เนี่ยต่อเนื่องมาเรื่อยๆในขณะที่เด็กพวกนี้เนี่ยเติบโตขึ้น And what they found is that when they were 10 years old, แล้วเขาก็ได้พบว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยพออายุถึง10 ขวบแล้ว only 30% of these kids were still geniuses. มีเพียง 30% เท่านั้นที่ยังถูกจัดอยู่ในระดับอัจฉริยะ Now keep in mind, this is the same group of kids. แต่จำได้ใช่ไหมว่านี่คือเด็กกลุ่มเดียวกันนะ Same group of kids. A few years ago, 98% of them are geniuses. And now these same kids who are now older, who have learned more, who've had more experiences, only 30% of them are geniuses. เด็กกลุ่มเดียวกันที่เคยมีถึง 98% ที่เป็นอัจฉริยะแต่พอเติบโตขึ้นเรียนรู้มากขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้นกลับเหลืออัจฉริยภาพลดลงเพียง 30% เท่านั้น A few years go by and they decide we're going to test these kids again. หลายปีต่อมาเขาก็คิดว่าเฮ้ยเขาต้องทดสอบเด็กกลุ่มนี้ And at 15 years old, only 12% of these same children are still geniuses. แล้วพอตอนเด็กกลุ่มนี้อายุ 15 ขวบกลับเหลืออัจฉริยภาพเพียง 12% เท่านั้นในจำนวนเด็กทั้งหมด What is happening? This is alarming. มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกับเด็กกลุ่มนี้ The อันนี้มัน res- เป็นสัญญาณเตือนแล้วนะ The research continues. เขาก็ยังทำการวิจัยต่อไป Adulthood. ในผู้ใหญ่ละในวัยผู้ใหญ่ As adults, only 2% of these kids still retain their genius. พอในวัยผู้ใหญ่เด็กกลุ่มนี้กลับยังหลงเหลือระดับความเป็นอัจฉริยะเหลือเพียงจำนวน 2% เท่านั้น Wow. โอ้ย And they started to ask questions. แล้วมันก็เริ่มมีคำถาม How could this happen? มันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ไงเนี่ย What has influenced this generation, 1,600 children, to go from almost everybody is a genius, from 98% to 2%? อะไรคือสิ่งที่มีอิทธิพลต่อเด็กกลุ่มนี้จำนวน 16,000 คนที่เมื่อครั้งหนึ่งในหลายปีก่อนเคยมีระดับความอัจฉริยะถึง 98% แต่พอยิ่งโตขึ้นกลับลดลงเหลือเพียง 2% เท่านั้น What could have happened? มันน่าจะเกิดจากอะไรได้บ้างอะ What kind of experiences could they have had? What changed in these children's environment that could influence and elicit such an incredible negative outcome in their lives? มันน่าจะเป็นประสบการณ์อะไรในสภาพแวดล้อมชีวิตพวกเขาเหรอที่ส่งกระทบให้เกิดตัวเลขลดลงอย่างวิกฤตขนาดนี้ Let's look at this. ลองดูอันนี้ดี When do we see the change? Mainly, and we already start seeing this change, somewhere between 5 and 10 years old. ๆเราเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ๆเลยเนี่ยตอนช่วง 5-10 ขวบ What happens? What are some major events in children's lives sometime between 5 years old and 10 years old? อะไรคือเหตุการณ์ใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในช่วงเด็กๆอายุ 5-10 ปีครับ School. โรงเรียน That's actually what the researchers found. นี่แหละคือสิ่งที่ในงานวิจัยค้นพบเช่นกัน And the researchers believed that the major influence for the decrease and the diminishment of the genius activity in these children was actually their participation
and forced participation to a different type of learning style that is implemented in schools. และการวิจัยก็ค้นพบว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยพอเข้าไปโรงเรียนแล้วเนี่ยด้วยผลของการที่จะต้องไปนั่งเรียนหรือถูกบังคับเรียนในภาควิชาต่างๆนั่นเองที่ส่งผลกระทบทำลายระดับความเป็นอัจฉริยภาพของพวกเขาลดลงอย่างวิกฤต And we actually perpetuate that same problem because we go from school as children in schools, elementary, middle school, high school, and then to universities and colleges. We continue the same trajectory, and then we put adults into work, which is a lot like the schools. Everybody get in your desk. Everybody do your work, right? Show up on time. Be quiet. Raise your hand, right? But go ahead. โอเค แล้วภาพเหล่านั้นไอ้ความทุกข์ยากลำบากแบบนั้นมันก็เกิดขึ้นซ้ำๆเรื่อยๆในระบบการศึกษาของเราตั้งแต่ในระดับอนุบาลไปประถมไปมัธยมแล้วก็จนอุดมศึกษาแล้วสุดท้ายพอเรียนจบแล้วเนี่ยเราก็ยังพาเขาเข้าสู่ในวัยทำงานซึ่งสุดท้ายก็คือยังต้องสภาพเหมือนในโรงเรียนอยู่ดีเราก็ยังต้องนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะเหมือนเดิมแล้วก็ทำตามข้อจำกัดเหมือนเดิมแต่ and that's where you have been. นั่นแหละคือชีวิตที่พวกคุณเป็นมาไม่ใช่หรอ When I understood this research, it made me want to change how I talk to, how I inspire, how I educate and teach my children. พอผมเข้าถึงความเข้าใจของงานวิจัยนี้เนี่ยมันเลยทำให้ผมเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจกับตัวเองในวิธีการที่จะพูดคุยสอนและถ่ายทอดสิ่งต่างๆให้กับลูกๆของผม How do I educate my children? And you know, we homeschool. แล้วผมให้การศึกษากับลูกผมไงหลายคนน่าจะรู้ว่าผมทำโรงเรียนบ้านให้กับลูก So how do Stephanie and I, and my mother, who actually lives with us full time and is the girls' number one academic teacher for homeschool, how do we incorporate this understanding into education so that we inspire, encourage, nurture the genius in our children instead of squashing the genius from 98% to 2%. และทุกคนก็คงจะรู้ว่าคงมีคำถามว่าแล้วผมสเตฟานีและคุณแม่ของผมเนี่ยซึ่งเป็นคุณย่าที่แบบให้ความสนใจในเรื่องของการศึกษาแบบโรงเรียนบ้านเนี่ยแบบเบอร์1ชั้น1เลยเนี่ยให้การศึกษาแล้วก็ถ่ายทอดให้กับลูกยังไงเพื่อที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยได้รับการเรียนรู้ได้รับการศึกษาที่สอดคล้องกับไอ้ทฤษฎีนี้เนี่ยว่าให้เขาไม่ได้ต้องถูกกวดขันต้องอยู่ในกองทัพแล้วก็ต้องทำตามกฎกติกามารยาทเพื่อที่จะดึงศักยภาพของความเป็นอัจฉริยะของพวกเขาเนี่ยจาก 98% ให้คงอยู่ไม่ใช่ลดลงเหลือเพียง 2% เท่านั้น You see, I don't think what we're looking at here is how they're obtaining knowledge. I don't think what we're looking at here is how they're learning. I think what we're looking at here is how we are changing their perception of their identity so they're confusing who they are. สิ่งที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าสังคมมอบการศึกษาแบบไหนหรือว่าเราเป็นนักเรียนแบบไหนแต่สิ่งที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับว่าวิธีการเปลี่ยนการให้เขารับรู้ถึงตัวตนของเขาเองว่าเขาอยากเป็นใครต่างหาก And we don't change as adults. แล้วเราไม่ได้มาเปลี่ยนผู้ใหญ่ใช่ไหม All right. They're about, I don't know, how many people do we have here? 50? 100? ฮะทำเป็นโปรเจกต์ตอนนี้มีคนเท่าไหร่คะ About 60, 50, 60.
Okay, so that means there's only one genius in here. แสดงว่าทั้งห้องนี้เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยอัตราส่วนคือมีจีเนียสอยู่1 คน Would the genius stand up, please? จีเนียสคนนั้นช่วยยืนขึ้นหน่อยสิไหนจีเนียสคนนั้นอยู่ไหนยืนขึ้นสิ Oh she's standing up. Okay, so I'm wondering why everybody isn't saying, it's me. อ้าวทำไม It's me. ทำไมไม่บอกว่าฉันเองฉันคือจีเนียสทำไมอ่ะ I want the genius in this room to stand up, please. อยากให้จีเนียสในห้องนี้ยืนขึ้นครับ Okay, so here's my question. Like, why are you sitting down? คำถามคือทำไมยังนั่งอยู่อ่ะ Are you a genius because I say you're a genius? คุณเป็นอัจฉริยะเพราะผมบอกให้คุณเป็นเหรอ I have no business saying what you are. ผมไม่มีสิทธิ์เลยที่จะไปก้าวก่ายว่าคุณเป็นใคร I have no business in projecting an identity on you that is not accurate. ผมไม่มีสิทธิ์เลยที่จะไปบอกคุณว่าเป็นใครแบบไม่ถูกต้องแล้วก็แบบไม่แม่นยำ Now, if we were in a room of little kids right now, ถ้าเกิดตอนนี้ห้องนี้เต็มไปด้วยเด็กเต็มไปหมดเลย 3 to 5-year-olds, อายุ 3-5 ขวบนะ and if we could explain to them what it means to be a genius, แล้วถ้าเราสามารถอธิบายให้เขาเข้าใจได้ว่ามันสำคัญแค่ไหนในการที่จะเป็น genius and then we said, all right, all you kids, whoever the genius is in this room, stand up. แล้วเราก็บอกว่าโอเคเด็กๆในห้องนี้หลังจากที่เข้าใจแล้วว่าใครเป็นอัจฉริยะมากยืนขึ้น What would they do? พวกเขาจะทำยังไงคะ How many would stand up? จะมีกี่คนที่ยืนขึ้น They'd always stand up like this. Yeah, that's me, that's me, that's me. โอ้ท่านเอง But you went to school แต่คุณไปโรงเรียนมาใช่ไหม and we changed you. แล้วเขาก็เปลี่ยนคุณ Don't do that. อย่าทำแบบนั้นเลย Don't get up during class. อย่ายืนขึ้นระหว่างคลาส Don't do this. อย่าทำอย่างนี้ Stop. Stop. Stop it. หยุดเลย And so now as adults, if you know that only 1 out of 50 is probably a genius, and I say, okay, the one person stand up, ทีเนี้ยในฐานะที่ตอนนี้เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็รู้แล้วว่าถ้าในห้องนี้มี50 คนในอัตราส่วนมีเพียงคนเดียวเท่านั้นน่ะที่จะเป็นอัจฉริยะได้แล้วผมก็บอกว่าให้อัจฉริยะ1 เดียวคนนั้นเนี่ยยืนขึ้น you kind of look to your right, คุณก็จะมองไปทางขวาที and you look to your แล้ว left, ก็มองซ้ายอีกทีนึง and you're like, oh, they're already standing up. แล้วก็เห็นว่าเขายืนแล้วไงนะ That's not how geniuses think. นี่ไม่ใช่วิธีที่อัจฉริยะเขาคิดกัน So, I want you to be a kid. เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนน่ะ What would a kid เด็ do? กในตัวเองออกมาแล้วเด็กเขาทำอะไร Can we get some music? เราฟังเพลง Can we get some music with a beat, please? All right. We're going to do a test now. We're going to do the NASA test on you right โอเคเดี๋ยว now. ตอนนี้เราจะทำแบบทดสอบนาซ่ากับทุกคนเลย All right. I want you for the next 30 seconds, I want you to do what a kid would do, a genius kid would do, if I said, you have 1 minute free time in this room. ผมอยากให้เวลา30 วินาทีกับคุณนะทำในสิ่งที่เด็ก 3-5 ขวบเขาจะทำกันอะไรก็ได้ในห้องนี้เลย3-5 ขวบทำเป็นเวลา1 นาทีจัดไป Woo! This is starting to be fun. I like this kind of business training.
Oh my goodness. Welcome to Live Vantage Training. Woo! It is so fun being a kid. Woo! All right. Woo! All right, that's good. That is good. Look at Pawana. I don't think that's legal in school. ผมว่าอันนี้ผิดกฎโรงเรียนนะเต้นแบบเมื่อกี้เนี่ย Whew. เอาเด็ก3 ขวบ Oh man. โพแทนนิม Yeah. Everybody get an extra pro tandem. That's why we take pro tandem so we can do things like that. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องใช้โพแทนนิมเพราะเราจะได้ทำอะไรแบบนี้ได้ไง Do you want to take pro tandem so you can sit in a desk and take notes all day? อยากจะแค่แบบเพิ่มพลังด้วยโพแทนนิมแล้วก็นั่งจดอยู่เงียบๆบนโต๊ะเฉยๆ So today, one of the things that we're doing is we're waking up who we are. เพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งที่เราจะทำในวันนี้ก็คือเราจะปลุกคนที่เราอยากเป็นให้ตื่นขึ้น If you were a genius 50 or 70 or 20 or 40 years ago, aren't you still that same person? ถ้าเกิดสมมตินะว่าคุณเป็นอัจฉริยะจริงๆอ่ะคุณว่า20 ปีที่แล้ว70 ปีที่แล้ว50 ปีที่แล้วคุณจะยังเป็นแบบนี้ที่เป็นอยู่ไหม That's not something that somebody can take away from you. มันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอ่ะพลากมันไปจากคุณได้เลยนะ It's only something that you can give up if you choose. มันมีเพียงคุณเลือกที่จะทิ้งมันไปด้วยตัวคุณเอง And if you have given it up in the past, แล้วถ้าเกิดคุณเคยทิ้งมันไว้ครั้งหนึ่งเมื่ออดีต but you decide that you're going to take it back, แล้วคุณตัดสินใจว่าวันนี้คุณจะเอามันกลับมา it is authentically 100% yours. เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นของคนโดยเนื้อแท้ 100% เช่นกัน So we're teaching our children today to be their geniuses. เพราะฉะนั้นผมก็สอนลูกๆของผมในวันนี้ให้เขาเนี่ยได้เป็นอัจฉริยะในตัวเอง The most powerful thing you could ever do is to come in contact with who you really are. หนึ่งสิ่งที่ทรงพลังมากๆที่คุณทุกคนสมควรทำคือการกลับเข้าไปเชื่อมโยงกับคนที่คุณต้องเป็นอยากเป็นจริงๆ And then the most important thing that you could do with that knowledge is to show somebody else. และหลังจากนั้นสิ่งสำคัญที่สุดอย่างต่อมาที่คุณจะทำก็คือนำความรู้ตัวตนตัวเองนั้นแล้วไปแสดงให้คนอื่นเห็นว่าคุณเป็นใคร is to help somebody else realize who they are. โดยการไปช่วยให้พวกเขาได้ตระหนักรู้ถึงความเป็นตัวเขาเองในตัวเองเช่นกัน This crazy business of network marketing, which is perhaps the most misunderstood profession in the world, จ
จริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจ Network Marketing เนี่ยเป็นธุรกิจหนึ่งเนี่ยที่บอกได้เลยว่าถูกเข้าใจผิดเลยในระดับโลก has given me and my wife and our children an opportunity to come in contact with who we are. ตอนนั้นกลับทำให้ผมภรรยาของผมและลูกๆของผมได้กลับไปเชื่อมโยงกับความเป็นเนื้อแท้ในตัวเอง In a way that no other business, not small business ownership, which we've owned successfully, not corporate America or corporate any country, the corporate world, 10 years at $1 billion+ company in my cubicle, that couldn't give me. ในวิถีที่ทำให้เรารู้จักตัวเองในวิถีที่ต่อให้เราเป็นเจ้าขององค์กรเล็กๆหรือเราเคยทำงานในระดับองค์กรมหาชนระดับโลกขนาดใหญ่ก็ไม่สามารถจะให้เราได้เจอเนื้อแท้กับตัวเองได้แบบนี้เลย What they didn't teach me in business school, สิ่งที่เขาไม่ได้สอนในคณะบริหารธุรกิจให้กับผมก็คือ but which I already knew when I was 3 years old. เขาไม่ได้สอนในสิ่งที่ผมได้รู้ว่ามันอยู่ในตัวผมเองตั้งแต่3 ขวบแล้วนั่นไง So I'm proud to be an ambassador for what we call this profession of network marketing. ผมยินดีและภูมิใจมากที่ได้เป็นทูตให้กับอาชีพที่เรียกว่า Network Marketing Which encompasses things like direct selling activities, ซึ่งมันก็ไปเกี่ยวข้องกับการขายตรง social selling, เกี่ยวกับการขายทางโซเชียล affiliate marketing, หรือตลาดจ่ายค่าตอบแทนคอมมิชชั่น that's this profession, and I hope you are absolutely proud of what you do because of who you are. ผมหวังว่าคุณทุกคนจะรู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจในการที่ได้ทำอาชีพนี้เพราะคุณรู้ว่าคุณต้องการที่จะเป็นใคร What is this? อันนี้อะไรครับ อันนี้อะไรครับ Seed It is a seed. ใช่ มันคือเมล็ดพันธุ์ It's a seed to a tree. มันคือเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้ Actually, it is a pine tree seed. นี่เมื่อกี้นี้คือเมล็ดพันธุ์ของต้นสน And from that seed, you can have different types of outcomes. แล้วไอ้เมล็ดพันธุ์เมล็ดนั้นน่ะ ถ้าคุณปลูกลงไป มันสามารถที่จะผลิดอกออกผลในแบบที่แตกต่างกัน Because every pine tree is a little bit different. เพราะต้นสนทุกต้นมันก็แค่คล้ายคลึงกัน มันไม่เหมือนกันทั้งหมด They might be in different locations. มันอาจจะอยู่ในทำเลที่ต่างกัน Maybe they're for different purpose. ในจุดประสงค์ที่ต่างไป Some are for shade. บางอันก็เพื่อให้ร่มเงา Some are for ornament. บางก็เพื่อตกแต่งให้สวยงาม Some are in gardens, public. บางก็อยู่ในสวนสาธารณะ Others may be in a private garden. หรือบางอันก็อาจจะอยู่ในสวนส่วนตัว Some grow massively tall. บางต้นก็โอ้โหโตแผ่กิ่งก้านสาขาใหญ่มาก And others, like a bonsai, might be designed for small, minimalistic art. แต่บางต้นก็อยู่แค่เล็กๆในกระถางเพราะเราต้องการให้เขาดูสวยงามแบบมินิมอล Each one is unique, ทุกต้นมีความเฉพาะตัวหมดเลยครับ but each has its own beautiful and special purpose. แต่ละต้นเขามีความสวยงาม และมีความเป็นตัวเองแบบเฉพาะต้นทุกต้น But each one of them is a pine tree. แล้วแต่ละต้นก็ยังคงเป็นต้นสนเหมือนเดิม It is not anything else. มันไม่เคยเป็นอย่างอื่นเลยตั้งแต่มันเป็นต้นสน It's not a maple tree. มันไม่เคยแปลงร่างไปเป็นต้นเมเปิล It's not a vegetable.
แล้วมันก็ไม่เคยกลายไปเป็นผัก encoded in the DNA, the programming code inherent within each seed is the identity of that specimen. รหัสพันธุกรรมที่ถูกใส่เข้าไปที่มีในเมล็ดพันธุ์แต่ละเมล็ดมันได้บ่งบอกแล้วว่ามันจะกลายเป็นตัวตนเฉพาะอย่างไร Each one of us เราแต่ละคน came from a seed. ก็มาจากเมล็ดพันธุ์เหมือนกันนะครับ Actually, in human biology, we actually came from two seeds. จริงๆแล้วในมนุษยวิทยาเนาะเรามาจากเมล็ดพันธุ์2 เม็ด An ovum from a female แล้วก็มาจากฝั่งผู้หญิง and a sperm from a male ก็คือรังไข่ของผู้หญิงกับสเปิร์มของฝ่ายชาย together combined to create a new life. เมื่อมารวมกันผสมผสานกันก็ได้สร้างและก่อเกิดชีวิตใหม่ And a unique personality. และคุณลักษณะเฉพาะตนด้วย Not just an egg, not just a sperm, ไม่ใช่แค่ไข่ไม่ใช่แค่สเปิร์ม not just a Homo sapien animal, ไม่ใช่แค่เป็นสัตว์ที่เป็นโฮโมเซเปียน but a unique creature of creation with a specific identity and spiritual personality. แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสรรสร้างขึ้นมาแบบเฉพาะตัวและมีจิตวิญญาณแบบเฉพาะตัวด้วยเช่นกัน Every single one of us เราแต่ละคนทุกคน is the greatest miracle of all creation. คือความวิเศษสุดมหัศจรรย์ของการสรรสร้างในตัวเองเรียบร้อยแล้วทุกคน Every one of us เราแต่ละคน comes with that blueprint, that DNA, physical as well as spiritual, to make us genius. เกิดมาพร้อมกับพิมพ์เขียวที่เป็นรหัสพันธุกรรมทั้งรูปร่างหน้าตาและหัวจิตหัวใจให้เราได้เป็นอัจฉริยะในแบบของเรากันแล้วทุกคน And then we go to school เสร็จแล้วเราก็ไปโรงเรียน and we forget. แล้วเราก็ลืมมันเลย And we're told that we must conform. แล้วเราก็บอกว่าเราจะต้องสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ Instead of becoming big, we need to be small. แทนที่จะเป็นความยิ่งใหญ่กับความเป็นความเล็กกระจิตลิ้น Instead of being bright, we need to tone it down. แทนที่จะส่องแสงสว่างกับต้องริบหรี่แสงตัวเองลง Instead of singing, we need to shut up. แทนที่จะร้องเพลงเสียงดังกับต้องหุบปากเอาไว้ Instead of thinking creatively and outside of the box, we're told to get in the box. แทนที่จะสามารถได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์และสนุกกับการคิดนอกกรอบแต่เรากลับถูกสั่งให้อยู่ในกรอบแบบแผน And so we don't manifest the absolute genius, creativity, unlimited potential in our lives. เราจึงไม่สามารถเสกสร้างความเป็นอัจฉริยภาพในตัวเราแต่ละคนให้เป็นจริงขึ้นมาในชีวิตได้ไง But are we still genius? แต่เรายังมีความเป็นอัจฉริยะอยู่ไหมครับทุกคน Has that changed? มันเปลี่ยนไปไหม Our environment has changed. สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนนะ And it's changed how we express ourselves. แล้วมันก็เปลี่ยนวิธีที่เราจะบรรยายหรือสาธยายตัวเองออกมา And maybe we're not living up to our privilege, our power, and our potential right now. และแม้แต่ว่าตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเต็มศักยภาพเต็มความทรงพลังและเต็มสิทธิที่เราได้มี But if we leave the surface and go deeper, แต่ถ้าเราดำดิ่งจากชั้นพื้นผิวให้ลึกลงไป who
are we? Are we still that divine, most incredible miracle in all of creation? เราจะเจอว่าเราเป็นใครเรายังคงเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบเต็มไปด้วยการสร้างความมหัศจรรย์และเป็นจีเนียสในตัวเองหรือเปล่า So I would like the one person who is the miracle in this room to stand up right เพราะ now, ฉะนั้น please. ตอนนี้ผมอยากให้หนึ่งคนในห้องนี้ที่รู้สึกว่าตัวเองคือความมหัศจรรย์ยืนขึ้นครับ You're learning. พวกคุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเลิศเลย You weren't so slow this time. รอบนี้ยืนช้าลงเนาะ Doesn't it feel good นี่มันทำให้คุณรู้สึกดีไหมครับที่ได้ยืนขึ้นมา to step into who you really are? ที่ได้ยืนขึ้นในฐานะคนที่คุณเป็น Not who somebody told you needed to ไม่ be. ใช่ใครบอกให้คุณต้องเป็นอะไร The greatest thing in this world is a person who knows who she is or who he is. สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้คือการที่คุณได้รู้ว่าสุภาพบุรุษคนนี้คือใครสุภาพสตรีคนนี้คือใคร Why they are here, ทำไมถึงไม่อยู่ตรงนี้ what they want to accomplish, อะไรคือสิ่งที่ต้องการบรรลุเป้าหมายกันแน่ and how they're going to do it. และจะทำมันด้วยวิธีการอะไรดี But we have to start at the bottom. แต่เราจะต้องเริ่มต้นจากก้นบึ้งข้างล่างนั้น And you need to know who you are. และคุณจำเป็นจะต้องรู้คำตอบในตัวเองว่าคุณคือใคร You need to feel it. คุณต้องรู้สึกถึงมัน It needs to be natural. มันจำเป็นมากนะครับที่มันจะต้องมาโดยธรรมชาติ You can sit down if you want, but you're the miracle. Do what you want. คุณเป็นความมหัศจรรย์อยู่แล้วอยากนั่งอยากยืนได้เลย Do I have about 10, 15 minutes? Yeah, I give you 15 minutes, okay? Thanks. Just what's that? So, I want to talk to you about programming yourself, remembering who you are. I'm not going to tell you anything that you don't already know. ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนให้คุณเนี่ยโปรแกรมตัวเองว่าการที่คุณจะโปรแกรมตัวเองให้คุณเป็นคนที่คุณอยากจะเป็นเนี่ยต้องทำยังไงผมจะไม่บอกอะไรที่พวกคุณไม่รู้นะผมจะพูดถึงแต่สิ่งที่พวกคุณจริงๆก็รู้อยู่แล้วแหละ Amp, are you feeling it right now? คุณรู้สึกถึงมันไหมตอนเนี้ย Tell me, what's going on right now? What are you feeling? ตอนนี้พี่อันรู้สึกยังไงครับ Just know. Thank you, Seth. Thank you very much. Just know about, like, we just growing up, and after that, Oh, something. you tell them in Thai and I'll. เหมือนกับเราเปิดออกมาแล้วเราแบบถูกเก็บเอาไว้ในกรอบอะแล้วเราก็คิดว่าเราทำไม่ได้หรอกเห็นไหมคะวันนี้เพื่อนๆบางคนอะไม่ยอมจะยืนขึ้นกับการที่เราบอกว่าเราจะเป็นโปรเจกต์นะภายในปีเนี้ยเหมือนเราซื้อกรอบให้ตัวเองอะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าโอเคใครก็บอกว่าเราทำไม่ได้แล้วเราก็เชื่อว่าเราทำไม่ได้และเลยบอกว่าจริงๆตอนนี้เราหลุดกรอบแล้วนะเราเป็นเด็กแล้วคิดว่าคือฉันจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ฉันอาจจะอยู่บนดอกคาน You know, you can be on the Mars. I want to go there and I'd be there. Even someone will say that you cannot do it. So today it's just that I break through with whatever, that I can do anything and I'm not going to close to back whatever everybody says. I'm going to be whatever I want to do. I have a great dream. ฝันว่าแม่มาถูกปิดกรอบ My dream was in ก็ไม่เคย a ประสบความ box, สำเร็จเลย in a fence, ทำอะไร and it ก็ was มีแต่บอก success. ว่ามาอีกแล้ว Whatever I've done, หา it's เรื่อง been อีก like แล้วใช่ไหม you คะพี่ bring ต่อย trouble to yourself again and again. หาเรื่องอีกแล้วมาอีกแล้วก็จะโดนแบบนี้ตลอด Again, แต่วันนี้ I always listen to that. But then today, advantage gives me the opportunity that I can break through เมื่อ myself. ก่อน And คิด it's ว่า not การที่ that เราจะไป hard บ at อกใคร all. สักคนหนึ่งอะ Before เดี๋ this, ยว I นี้มี thought ความ that รู้ to สึกว่า tell ภาคภู someone มิใจใน else ตัว about เอง this, ที่เดินไปบอกเขา I แล้วให้เขาฟัง cannot. และเขาจะ But ปฏิ now เส I'm ธ so แม้ proud, เขาจะมอง even หน้า they're เราแบบ going to นี้ say เห no มือน to ที่ me. รู้สึกนี่ไง They're เรา gonna บอก go ว่า like, ส huh? งสัยจะเพี้ยนไป Have แล้ว doubted me ท่าน or ไม่อยากจะ they ทำ thought ให้ that ดู I'm นะคะ crazy, ท่าน but ไม่หยุ I'm ด doing ยั้ง it จะทำให้ anyway. ดู
he never stops, just like Dr. Sunny did. And this is my dream is so big, and I just want to keep on moving. He want to be pro-10 just like you. She want to do what you did. You are the inspiration, and she would like the ambassador to show that people can make their new life for them. Because I know what I'm doing, and before I pass this world, I would like to leave the legendary to tell the people in the world that you can create a new life. So just go out of the box. Don't listen to people. Just order yourself that you can do it and be what you want. Actually, there's so many things in my heart, but I want to be the first pro-10 inside. ตลอดเวลาที่แอปพูดว่าแอปจะเป็นนู้นเป็นนี้เป็นนั้นก็มีบางคนบอกพี่อย่าฝันเกินไปอย่าพูดเกินจริงแอปไม่บอกว่าเฮ้ยคิดใหญ่ไม่คิดเล็กใครคิดเล็กช่างมันกูคิดใหญ่นึกในใจนะคะไม่รู้เขาจะพูดอะไรแต่ในใจแอปอะเป็นได้จริงๆแล้วแอปก็ทำมาแล้วตลอดแล้วก็จะเป็นจริงๆค่ะขอบพระคุณค่ะ Wow. That's what it's like to find yourself again. นี่แหละเมื่อคุณได้พบกับความเป็นตัวคุณเองจริงๆอีกครั้ง You want to find your dream? คุณอยากตามหาความฝันของคุณไหม Find yourself. หาตัวเองให้เจอสิ Find that who. หาให้เจอว่าเราอ่ะคือใครวะ So I'm going to share with you a little blueprint เดี๋ยวผมจะให้คุณดูเขียวนี้นะ that you can remind yourself and reprogram to find your 3-year-old self again. ที่คุณจะเอาไปใช้ในการคอยเตือนตนเพื่อที่จะกลับไปหาเจ้าเด็ก3 ขวบในตัวคุณคนนั้นให้เจอ And the number one place is, where did I come from? I am of divine origin. คำถามแรกคือแล้วเราทุกคนมาจากไหนเรามาจากพลังที่สูงสุดที่ยิ่งใหญ่ในตัวเอง I am a son of God. เราคือพระเจ้าในตัวเอง Or you may say, I am a daughter of God. หรือคุณอาจจะบอกว่าเราเป็นบุตรแห่งพระเจ้าก็ได้ Literally the offspring of the creator of the universe. แต่จริงๆแล้วเขาก็คือผู้ที่ให้ลูกหลานในจักรวาลนี้ทั้งหมด You're not here by accident. คุณไม่ได้มาที่นี่โดยบังเอิญนะ You're not here because you came from a frog, คุณไม่ได้เกิดจากกบนะ unless the frog was a prince. ยกเว้นว่านั่นเป็นเจ้าชายกบ You are of divine parentage and origin. คุณมาจากพลังสูงสุดข้างบนจริง If there is a king and a queen ๆ ถ้ามีพระราชาและพระราชินี that rules the kingdom, แล้วก็กำลังปกครองเมืองสักเมือง and they have a baby, just like we talked about, แล้วพวกเขาก็มีลูกเหมือนที่เราคุยกันเนี่ย and that child is you, และเด็กคน Fa, นั้นก็คือคุณ then that makes you a prince or a princess. มันก็ทำให้คุณดำรงตำแหน่งอะไรครับ เจ้าชายและเจ้าหญิงใช่ไหมครับ And the purpose of a prince or a princess, their divine origin and identity determines their future. แล้วเจ้าชายกับเจ้าหญิงก็มีหน้าที่ใช้พลังอำนาจในตัวเองสูงสุด ที่จะออกแบบและนิยามอนาคตของพวกเขาไง Their identity determines the potential for their destiny. ตัวตนของพวกเขามีไว้เพื่อนิยามชีวิตที่เขาลิขิตได้เอง And what is the destiny of a prince or a princess? แล้วพรหมลิขิตหรือว่าชะตาชีวิตของเจ้าชายเจ้าหญิงมันเป็นยังไงกันครับ To be a king or a queen. เพื่อที่จะเป็นพระราชาหรือพระราชินีในที่สุดจริงไหม To rule, เพื่อที่จะปกครอง to reign, เพื่อที่จะครองบัลลังก์ and to serve. และเพื่อที่จะรับใช้ประชาชน Please remind yourself daily and say, as you look in that mirror, I am of divine origin. กรุณาส่องกระจกในทุกๆวันและเตือนตนในทุกๆวันว่าเราเกิดจากพลังอันสูงสุด Will you say that to yourself out loud right now, please? คุณพูดสิ่งนั้นตอนนี้กับตัวเองดังๆวันนี้เลยได้ไหมครับ Try it.
ลองดูเลยครับลองพูดกับตัวเองดังๆเท่าที่อยากจะดังเลยคุณกำลังคุยกับตัวเอง I am of divine origin ฉันเกิดจากพลังอำนาจสูงสุด That's what I'm talking about. นั่นแหละแบบนั้นเลย Next, I am meant to receive good things. อันต่อมาก็คือฉันเกิดมาคู่ควรกับการได้รับแต่สิ่งดีๆ It is my right and my privilege to receive every good thing. มันคือสิทธิพิเศษและมันคือสิ่งสมควรที่ฉันจะต้องได้รับเพียงสิ่งดีๆเสมอ I'm going to hold out my hand here and just wait because I know some mango sticky rice is just going to fall right into it. Every good thing. ฉันจะผายมือออกไปแล้วก็รอรับข้าวเหนียวมะม่วงและสิ่งดีๆทั้งหมดเสมอ When I come to Thailand, I remind myself I am meant to receive every good thing. And when I come to this event, I am going to receive good things that happen here. ตอนที่เดินทางมาประเทศไทยฉันก็เตือนตัวเองแล้วก็พูดกับตัวเองด้วยว่าผมจะได้รับแต่สิ่งดีๆแล้วพอได้เข้ามาร่วมในอีเวนต์นี้ผมก็บอกว่าผมก็จะได้รับแต่ความรู้สึกดีๆและสิ่งดีๆ Just like a child. ก็เหมือนกับเด็กอะ That beautiful, innocent, perfected 3-year-old genius expects to receive every good thing. เด็กอัจฉริยะ3 ขวบที่ไร้เดียงสาและแสนบริสุทธิ์เขาก็คาดหวังที่เขาจะได้รับแต่สิ่งดีๆ I'm going to call a friend. I'm going to call that friend whose name is in your pocket right now. ฉันจะโทรหาเพื่อนที่อยู่ในรายชื่อที่ขาดในกระเป๋าตอนเนี้ย Actually, pull that out, would you? เอาออกมาหน่อยสิครับทุกคน Pull it out, pull it out. เห็นหน่อยขอดูหน่อยเอาคุณเป็น Pull it out. Is that a pretty big person there? มีคนนี้แบบทำให้แบบกลัวมากเลยไหมเป็นคนแบบว่าเจ๋งๆเลยไหม Yeah, I'll trade you. I'm going to trade her. This is $100 in Japanese yen. I'm just going to trade her. I'll give you this. I give you your paper, and you give me that paper. Why not? Because I can make more money than if I. คุณเจถามว่าชื่อรายชื่อนี้สำคัญกับน้องฟ้ามากไหมฟ้าบอกว่าสำคัญกับฟ้ามากๆที่ฟ้าจะโทรไป คุณเซฟบอกว่าขอซื้อได้ไหมเดี๋ยวเอาเงินเนี่ย100 เยนเนี่ย 1,000 เยนแลกกับรายชื่อนี้ได้ไหมฟ้าบอกไม่ให้คุณเซฟถามว่าทำไม เพราะว่าถ้าไปสปอนเซอร์ได้มากกว่าที่เซตให้ดีค่ะ because if she can sponsor and they say yes she can receive more than what you give Okay, but have you called them lately? แล้วโทรไปหาเปล่าช่วงเนี้ย No ไม่ได้โทร So I'll give you 200. ให้200แล้วกัน I'll take 200 ให้200 เยนเลยนะ 300. 300แล้ว 500. 500 No ไม่ So here's the deal, though. เฮ้ยนี่มันเป็นธุรกิจเลยนะ You won't sell your dream to me, คุณไม่ยอมขายความฝันของคุณให้ผมแน่นะ but don't give up on your dream because you forgot who you are. แต่อย่ายอมแพ้กับความฝันของตัวเองเพียงเพราะคุณลืมว่าคุณเป็นใคร I am meant to receive good things. ฉันคู่ควรกับการที่จะได้รับสิ่งดีๆเสมอ And when you call that person this week, you just remind yourself as you're calling them, I'm meant to receive good things. และก่อนที่จะโทรหาคนคนนั้นน่ะในสัปดาห์นี้ ให้พูดกับตัวเองว่าฉันคู่ควรที่จะได้รับแต่สิ่งดีๆเสมอ Because that's who I am. เพราะว่านั่นคือคนที่ฉันเป็น You're going to get a lot of no's. ก็เดี๋ยวก็จะมีคนบอกว่าไม่อีกเยอะแหละ That's okay. ไม่เห็นเป็นไรเลย I am meant to receive good things. เพราะมันอาจจะเป็นสิ่งดีๆที่คุณกำลัง Everybody ได้ say รับ that ก็ได้ out. นะพูดแบบนี้ดังๆเลยฉันคู่ควรกับการได้รับแต่สิ่งดี I am strong. ๆฉันแข็งแกร่ง That was weak. อันนั้นมันอ่อนด้อยมากเลยเอาไหมฉันแข็งแกร่ง I am enough. ฉันเปี่ยมล้น
I am worthy. ฉันคู่ควร I am perfect. ฉันสมบูรณ์แบบ I am beautiful. ฉันสวยฉันหล่อด้วยนะอย่ามาฉันสวยนะคะคุณหนุ่ม I am a champion. ๆฉันคือแชมเปี้ยน I am me. ฉันคือฉัน If you want to picture this, go ahead and take a picture because I'm อยาก gonna ถ่าย I'm รู gonna ป move ถ่าย on. ได้เลยนะคะ I'm gonna wrap up here. แล้วก็ผมจะสรุปแล้ว This is a quick blueprint to remind you of the grand and divine individual personality that you are. นี่คือพิมพ์เขียวแบบกระชับที่ให้ทุกคนเก็บเอาไว้เตือนตนว่าคุณจะเข้าไปเชื่อมโยงแล้วก็ค้นให้เจอความเจ๋งที่สุดที่คุณมีมาแต่เกิดได้ยังไง And every 4-year-old and 5-year-old already knows all of this stuff. และเด็ก 4-5 ขวบเขารู้ถึงสิ่งพวกนี้หมดแล้วนะ And that's what we're gonna go do. และนี่แหละคือสิ่งที่เราทุกคนต้องไปทำให้ได้ When you know who you are, เมื่อคุณรู้ว่าคุณเป็นใคร the why, คุณมี why ที่ชัดเจน the what, คุณรู้ว่าคุณต้องเป็นอะไร the how, แล้วรู้ว่าต้องทำยังไง they just flow. มันก็จะมาแบบไหลเชื่อมเข้ามาเลย Everything in your life gets easier. Even the hard things when you know who you are and you live true to that identity. สิ่งที่เคยยากทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นชีวิตคุณก็จะเรียบง่ายขึ้นทันทีทันใดเมื่อคุณรู้ว่าคุณเป็นใครไม่ใช่แค่นั้นนะและคุณ Where you going? สิ่งนั้นแบบ Let's see if นั้น it's gonna work fine. เนื้อแท้ 100% ด้วย I've got American Express Platinum here. นี่ต่อรองต่อบัตรอเมริกัน You consider selling that, man? เลยขายไหม No. ไม่ค่ะ Don't ever sell out your identity อย่าขายตัวตนของคุณให้ใครเด็ดขาด for something easy now. For something easy right อย่า now. ขายให้กับอะไรที่มันทำให้ Okay. คุณเนี่ยดูถูกตัวเอง All right, we're going to wrap up. I want to show you something. Every single day. It's just, give me a minute. This thing doesn't want to, oh, there we go. Come on. It's okay. I got it. We're good. Thank you. So we had this amazing discussion today. โอเควันนี้เนี่ยเราได้พูดคุยกันในเรื่องที่ยอดเยี่ยมมาก You've gotten some inspiration and some education. ๆคุณได้ทั้งแรงบันดาลใจและได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจริงไหมครับ Now is the time for application and action. ทีนี้ถึงเวลาที่จะต้องเอามาประยุกต์และลงมือทำแล้ว Every day. ในทุกๆวัน Every day of every day. ทำมันทุกวันในทุกวันของทุกวัน Because you're going to go out in that world เพราะคุณกำลังจะออกสู่โลกภายนอก and they're going to kick you. แล้วพวกเขาก็จะเตะถีบคุณไปอีกอ่ะ And they're going to throw you that boot at you. หรือเขาอาจจะถอดรองเท้าคว้างใส่คุณเลยก็ได้ And they're going to tell you, no, you're not. แล้วเขาก็จะบอกว่าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เป็นหรอก You're nothing special. ไม่เห็นจะพิเศษตรงไหนเลย And you have to remember those 10 statements. แล้วคุณจะต้องจำคำประกาศกับตัวเอง10ข้อนั้นให้ขึ้นใจ And other statements that you create. และคำประกาศอื่นๆที่ตัวคุณสร้างขึ้นมาสำหรับตัวเอง Whatever you need, you create that identity. ไม่ว่าอะไรก็ตามคุณเท่านั้นที่เป็นคนสร้างตัวตนของคุณเอง I am a super recruiter. ฉันเป็นนักรีครูทที่สุดยอด I'm a master enroller. ฉันเป็นนักเปิดการขายที่สุดยอด I'm a master pro 10. I'm a elite pro 8. ฉันคือ Master Pro 10 ฉันคือ Elite Pro 8
Where's my book? ขอสมุดโน้ตของเขาหน่อย No, it's okay. I'm taking a little extra time. I'll try to wrap up here really quick. You can charge me. with American Express Yeah, I got my American Express on file. This is a book from 10 years ago. หนังสือสมุดเล่มนี้10 ปีแล้วนะ And I write in this book แล้วผมก็ได้เขียนอันเนี้ยเอาไว้ในสมุดเล่มนี้ what I want to accomplish. ในสิ่งที่ผมต้องการ A little secret code ประสบความสำเร็จ about becoming Master Pro 10. ในการที่จะขึ้นเป็นโปรสิก Page after page. เขียนหน้าเลยเขียนหน้าแล้วหน้าเล่า Over and over and over and over. เขียนซ้ำๆซ้ำๆ That's what it takes. Every single day. Every single day, be true to who you are. นี่คือสิ่งที่คุณต้องอุทิศทุกวันแต่ละวันคือการที่คุณต้องเป็นความจริงเป็นเนื้อแท้ว่าคุณจะเป็นใคร And if you're true to who you are, และถ้าเกิดว่าคุณเป็นเนื้อแท้ของตัวเองแล้ว then you will get the result. แล้วคุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่คุณตั้งใจ So we take one small pine seed เราเอาเมล็ดพันธุ์ต้นสน1 เมล็ด and we plant it. แล้วเราก็ทำการปลูก And every day we nurture and we feed that seed so that it can live its identity, who it is. และในทุกๆวันเราก็ประคบประหงมแล้วก็ดูแลเพื่อที่จะให้เมล็ดพันธุ์เม็ดนี้ได้คงความเป็นตัวเองและเติบโตงอกเงยงอกงามออกมา And nothing happens. แล้วมันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย You keep on working and working and working. คุณก็ยังทำงาน But I planted the seed. แต่ปลูกไปแล้วไงเอาเมล็ดปลูกไปแล้วอะ I started my business. ก็เริ่มธุรกิจแล้วนี่ไง Seth, I'm reading the affirmations. เนี่ยอ่าน affirmation ก็อ่านแล้ว Okay. Do it today. ก็ทำวันนี้อีก But I've been doing this for 22 days. แต่เนี่ยทำมา22 วันแล้วนะ And oftentimes, almost always actually, แล้วบ่อยๆ เอาจริงๆ แทบจะตลอดเวลาเลย this is what you get นี่คือสิ่งที่เราได้ใช่ไหม when you start. ตอนช่วงที่คุณกำลังเริ่ม What we want today is we want it right now. เราอะชอบคิดว่าสิ่งที่เราอะทำวันเนี้ยเราก็ต้องการให้มันเกิดผลวันเนี้ยเหมือนกัน Because if I go work for somebody else at their company, I work today, they'll basically pay me right now today. เพราะว่าถ้าวันเนี้ยรับจ้างไปทำงานให้ใครถ้าไปทำงานให้เขาเสร็จแล้วอะเขาก็จ่ายเงินให้เราวันนี้เลยใช่ไหม But you start a business and you plant that seed and you get your hands dirty in the dirt and you start to pour the water on, you give the sunshine, and then you look up and you're like, I have nothing to show for this. แต่เนี่ยคุณเป็นคนที่ไปเริ่มต้นธุรกิจนะคุณเริ่มต้นที่แบบเอามือไปคลุกกับดินไปทำการปลูกไปทุกอย่างเลยรอให้ฟ้าเปิดรอรดน้ำต้นไม้ทำมันทุกอย่างเลยแล้วพอผ่านไปเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย But just wait. รอแป๊บ Is the seed a true seed? เมล็ดพันธุ์เนี้ยเป็นเมล็ดพันธุ์ของแท้หรือเปล่า
What is it a pine tree seed? มันคือเมล็ดพันธุ์ต้นสนจริงเปล่า If it's a pine tree seed and it's alive inside and you plant it and you nurture it, then it will become ถ้ามันเป็นเมล็ดพันธุ์ต้นสนจริงๆของจริงแล้วคุณก็ทำการปลูกแล้วคุณก็ประคบประหงมแล้วคุณก็ดูแลมันจริงๆในที่สุดวันหนึ่งมันก็จะกลายเป็น it will become a pine tree. มันก็จะกลายเป็นต้นสน What I can promise you is there is work going on where you cannot see it. แต่ผมบอกได้เลยนะว่ามันมีอะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้นทั้งที่คุณไม่ได้สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า If you will do that work to plant that seed, understand and nourish, the seed is already inside of you, your identity. You just have to nourish it. Even if you can't see the outward manifestation of it yet. ถ้าเกิดคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะลงมือปลูกเมล็ดพันธุ์นี้จริงๆ คุณจะต้องรู้ว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นบางอย่างแม้คุณจะยังมองไม่เห็นผลลัพธ์นั้นโดยภายนอกด้วยตาเปล่าแต่ให้คุณรู้ว่ามันกำลังมีกระบวนการอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาAnd we're back. The team is looking down the barrel of a 4:55 meeting. They're gassed, Jill. And that's how we build a legacy. และนี่แหละคือวิธีการสร้างตำนาน I witness to you and I promise you that you are the greatest miracle in creation. ผมเป็นพยานให้พวกคุณและผมเห็นว่าพวกคุณล้วนเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มหัศจรรย์ในตัวเองเรียบร้อยแล้วกันทุกคน You come from a divine origin. คุณมาจากแหล่งกำเนิดอันสูงสุดแล้ว You are the prince. You are the princess คุณล้วนคือเจ้าชายและเจ้าหญิงกันทั้งนั้น of the king and queen of all creation. ของราชาและราชินีในสิ่งมีชีวิตทั้งหมด It is stamped, it is imprinted, it is within and through and innate in your very being. มันถูกตีตราประทับมันถูกฝังมันถูกปลูกอยู่ในความเป็นตัวตนของคุณลึกๆข้างในเรียบร้อยแล้ว And you are worthy to receive every good thing in your life. และคุณเท่านั้นที่คู่ควรจะได้รับแต่ทุกสิ่งที่ดีๆในชีวิตของคุณ This is your identity. นี่คืออัตลักษณ์เอกลักษณ์เฉพาะของคุณ And together we are going to unlock your destiny. และเราแต่ละคนสามารถที่จะทำให้ชะตาชีวิตของคุณเป็นอิสรภาพได้ I love you very much. ผมรักพวกคุณ Thank ทุก you. คนมากๆครับขอบคุณครับ Thank you. Thank
Thank you. It's like a Sunday school. That's right. Yeah, thank you.